เอาแล้วครับผมพบกับผมอาคิระกอดีเตอร์3นะครับมาเล่นกันต่ออีกก็โซพุสกิก็นะครับหลังจากภารกิจที่2คือสอนการใช้โล่นะครับเราก็กลับมาที่พอร์ตของเราพอร์ตก็คือคุกขังเนี่ยนะครับ Did you hear คุณได้ยินไหม Adapt Gladiator ที่มีกำไร2ข้างนะครับเขาเรียกว่า Adaptive Gladiator ชื่อย่อคือ AGE นะครับ Has gone missing Send a mission at Steelwood ถ้าเราจะพบ Damn it เราเป็นเพียงแค่เครื่องมือของพวกมันแค่นั้นเหรออันเกียมแบบมันทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะนั่นแหละไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็ตายไอ้ชุนไอ้โชไอ้นี่ไม่โอ้โหเด็กไม่สบายอ่ะสองคนนี้โอ้ยควักอ๋อทำไมหน้าคล้ายๆกันพี่น้องกันหรือเปล่าไอ้นี่กับเซเก้อะไรอะ Of course I remember you จริงด้วยว่ะโอเคมิชชั่นเฮ้ยอยู่ดีภาคนี้แม่งก็อดอิเตอร์นี่แบบคนคุกเลยอ่ะมันเกินไปอ่ะดูดิห้องน้ำก็ไม่มีพยายามอ่ะไม่มีทางออกตรงนั้นนอนกันอย่างนี้เลยอันนี้ที่นอนใคร1 2 3 4 5 6มี7คนแต่ว่าที่นอนมี6เตียงเอาแล้ววะจะนอนกันไงเนี่ยไอ้นี่ก็โผล่มาอีกคนเนี่ยฮะเอาแล้ววะขนาดยามแม่งยืนตลอด派手な仕事になるぞ。ついて行くぞ。捕食による戦闘効果の測定が今日の仕事だ。俺たちゴッドイーターはอารากามิไม่โผล่ในแมป 捕食することで ตลอดเลยอ่ะ身体能力を一時的に上昇させ ร る อบนี้คือสอนการเดโวいわゆるバースト状態ってやつだ。この力を有効に使えば困難な局面を切り開くこともできる。Charge Devil Quick Devil 渡りに船だ。荒神を捕食してみろ。行くぞชาร์จเร็วมากเลยนะชอบ荒神の屍を捕食すれば素材が手に入る。忘れるなよ。人気パーツの強化合成に素材は必需品だが現地調達が基本だからな。よし、次はバーストアーツを試そう。今日の仕事の本番はここからだ。バーストアーツはバースト状態でのみ繰り出せる戦闘技法だ。人気のオラクル細胞と多重結合できる。俺たちエイジにしか扱えない代物さ。荒神を捕食、バースト状態に移行してバーストアーツを放つ。このサイクルを頭に入れて戦ってみるぞ。
いいな決めるぞ倒しますわ。これならどきなさい。これで倒しますわ。これでよしいい感じだおっさすがだいいぐぞマーストアーツは使い込むことで磨かれ成長していくだがそれは人から荒神に近づいたことを意味するらしいおっいいぐぞ正規品の奴らからしたら俺たちは人に弱いあらずってみたいなわけさよしこんなところだろうバーストアーツにはいろいろな種類があるからな空いた時間で試してみるといいเบิร์สอาร์ตอันล็อกโอ้みんな向こうで寝たみたいだ ทุกคนกำลังรอน 眠っている間くらいは เฮ้ย いい夢 อย่าง を น้อ 見 ย て ข く อ れ ให้ て มัน るとい ฝั い น ん ดี だ ใน な ตอนที่หลับแล้วกัน 夜は静かだよな มันเป็นคืนที่เงียบสงบ どうだった新たな濃度レベル ตั は วสแกร์ まあなしくじればそれでも生きるためにそれでも生き残小さな抵抗かもしれないが傍から見たら滑稽かもしれないだが俺は回覧かฮูโก้เกตหงอยมาหงอยนี่ก็ไม่สบายโอ้ชิบหายแล้วไอ้นี่ตายคนแรกนี่เลยไอ้โชว์ Let's get there it all today ฮะต้องไปเทอร์มินอลก่อนมั้ง You start with morning greeting เปลี่ยนเบิร์ดอาร์ตเนี่ยยังไม่มีอันนี้ตีธรรมดาเป็นกราวพออันนี้เลเวลเอาไว้ขึ้นเนี่ยก็จะได้ปลดล็อกอันต่อมาอันเนี้ยคือต้องใช้ Danger Dance อันนี้ก็จะใช้ Danger Dance เวล2นี่ใช้ Danger Dance เวล2โอเคปลดล็อกมาทีละอันน่าจะโอ้แม่สาวน้อยชุดยังมีนิดเดียวอยู่นะlet's go ไปไงต่อคุยกับยามะนี่ไงเฮ้ยมีคนมาหาเว้ย Inspector หน้าคุ้นๆนะเฮ้ยหน้าคุ้นๆนะเอ้ย
さあ始めるか。さ今回はエンゲージの効果測定だ。エンゲージジだけが持つ絆の力、エンゲージを発動するためには条件がある。荒神と交戦中にザエンゲおー互いが一定距離内にいると互いの感能が深まる。感能が一定値まで深まればエンゲージ มันเร็วไว้ป่าวะเนี่ย とにかくやってみようぜ。 อย่าเมานิดเดียวจอเลื่อนไปแล้วอะ 行くぞ。つながる力、何にも持ってねえ俺たちのエイジに神様がくれた宝物なのかもな。 แป๊บนะเมาส์เร็วมากเลย 現象の一つで互いの特性が共有される。お互いの強みを重ねられるってことだ。荒神からしたら反則技だよな。 อันนี้ก็ช้าไป ただしその効果が発揮されるのは交戦中のみだ。覚えておけよ。 ทำไมคามิล่ามาคอนโทรลกากเลยวะ エンゲージは1対1で行うのが原則らしい。まあ当然だな。一つの脳で複数の人間の特性を処理するのは不可オーバーってわけだ。実際どうなるかはやってみないとわからないけどな。何にしてもこのエンゲージは俺たちにとって大事な武器になる。うまく使っていこう。 อ้าวตายคนแรกแน่นอนในโชว์ ごめんな。もう大丈夫。ユーゴからはあんまり動くなって何にもせずに助けてもらうのって僕にできることは頑張ろうって思ってて。うん。 โชว์โอ้ขอโทษทีเสียงไอเสียงดังเกินไปโอ้ไอโง่นั่นมันไอเสียงดังมากเลยรำคาญมากด้วยการฮูดายบิดคิวนี่จัดไลฟ์โชว์ โอ้โหโชวิ่งได้ตายจริงวะเนี่ยไอคนก่อนอ่ะคนก่อนหน้าที่ตายไปอ่ะมันก็ไอเหมือนในโชว์เว้ยแสดงมันต้องเป็นโรคแต่ละอย่างโชว์คอนดิชันนี่มันแย่มากเลยฮีเซฮีไฟบัตฮีนอตไฟต้องหายาให้มาแล้วแหละมาแล้วลาก่อนในโชว์อย่าทำอะไรให้มันเสี่ยงขึ้นฉันเลยไปนอนเถอะมึงอ่ะโอ้เปลี่ยนอาวุธมาเหรอโหลดเอาทวินแดงต้องคราฟก่อนไหม
ซี่ยวดาบใหญ่ดาบบัสเตอร์เบดแฮมเมอร์แลนส์สกายทวินใช้นี่แหละดูมันน่าจะแบบเอาเหลืองเนี่ยอาวุธใหม่ของภาคนี้นะครับดาบพระจันทร์เสี้ยวลุยโอ้โหอย่างเท่อะถ้าวิ่งก็แบบเฟี้ยวโอ้โหใหญ่กว่าโล่อีก เกมโลจิกนะครับอาวุธใหญ่กว่าโล่นิดเดียวง่ายไงเนี่ยไอแมงพวกภาคแรกๆกันเลยตีไม่กี่ทีตายแล้วอ่ะนี่ขนาดเพิ่งเล่นนะโอ้โหดูดิพลังของ Adaptive Predator 4 3 4 1 3 4 นี่ฟาดเปลี่ยนเป็นขวานวันนี้มีเหตุการณ์อะไรไหมครับไม่มีโชว์เป็นไงบ้างโอ้โหไม่คุยอะไรแล้วเน่าแน่พวกนี้มึงได้เผาแน่โอ้โหหายาไม่เจอเลยยอมแพ้ไม่ได้นะไม่ค่อยชอบไงนี่เลยเขียนชื่อไอ้เซตแต่จริงๆบัสเตอร์เบดมันแรงสุดแล้วนะตีธรรมดาอาวุธมีทั้งหมด8ไทยหารไม่ทันมาแล้วครับ3คน先の通達の通り
ペニゴート周辺海域の日本上昇 อ่านี่เท่เท่ 調査のため作戦区域内の荒波から組織サンプルを採取 มึงเอาดึงอะไรなดึงดาบเป็นโล่แทนก็ได้ไหนเฮีย 随分濃いな体に異変はないか เอ้ายังไม่ทำอะไรมันตายแล้วอ่ะ 今んとこね俺らはこんなところでくたばるわけにはいかない始めるぞ抜かるなよ โอ้โหเบี่ยงเร็วเหมือนกันนะบัสเตอร์เบดถ้าตีก็คล้ายๆเกมเก่าๆนะมาพวกเหมือนกันเลยคอมโบปั้งสองก็น่าจะมีชาร์จแล้วก็ฟาดคลาสสิกค่าคลาสสิก 狙いましたよ ระเบิดใช้โล่ได้ทันอีกซัวผมวิ่งเร็วมากเลยอ่ะเหมือนกอริเตอร์หนึ่งภาพเอฟเฟกต์จากการตาชนะแล้วท่านี้เหรอซูซูกิอะไรวะ どうしたジいやなんか港のไม่เหมือนมันชาร์จได้หลายขั้นนะ さ中継機の故障かな ขั้นเดียว まあこの海域モードなら不思議じゃないかトルモン取ってさっさと戻ろうนี่ไงเอ้ยอ่านไม่ทันมันบอกว่าไอ Adaptive Auditor มันต้องใส่สองข้างเพราะว่าแบดแฟกเตอร์อะไรทุกอย่างเนี่ยอ่านไม่ทัน レア物はなしか最近ついてねえな日頃の行いが悪いんだろうようっせえってなよしそろそろ帰るかエイジについてくれ แอนสตอมอ๋อแอนสตอมกำลังจะมาที่นี่อันนี้คือพี่เพนนีบอสนะครับเอาชิมหายแล้ว オープン回線 แล้วนี่ใครพูดอ่ะ どこのドイツだ何それ言えない言ってんのか聞こえねえよなんだ อะไรนะแอนสตอมมาถล่มตรงนี้โอเคไงต่อล่ะโอ้สึนามิดำมาแล้ว 間違いねえ階 คือ 段 แอ だ สตอมไม่มีพิษ 俺たちの港の方に向かってないか มันกำลังจะไปที่พอร์ตของเราแน่นอน なんだってこんな時 ดา に มิด ここからじゃ先回りするのは不可能だ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ そんな แล้วไอ้คนที่พอร์ตจะเป็นไงบ้างอะแล้วไอ้เด็กๆพวกนั้นจะเป็นอะไรอะ 騒ぐんじゃ ซี ね ดเราต้องจัดการได้ 絶対手が เรา あ ต้อง る ทำ は อะไร ず สักอย่าง だ仲間は絶対死なせねえ ดีซิสคาราแวนออลิง 繰り返すこちらキャラバン周囲のエイジ ติ に ด つ ต่อมา いて จากคาราวาน 現在回覧が発生中こちらエイジ อ่ะมีเอจ 階 อยู่ 段 ที่ の นี่ 状況を知らせろ มีการิเตอร์อยู่ที่นี่ つながった ฉันได้ยินคุณ 話は後よ เอาละเราค่อยคุยกันตอนที่หลัง この国の進路上にあらがแต่ตอนเนี้ย 排除して อารากามิอยู่ขวาทางออกเราไว้ ค่อย いいから従いなさい คุยกันทีหลังรีบๆจัดการมันซะ 交渉なら後からいく แล้ ら ว で ฉัน も จะให้本線は ค่าตอบแทนเป็นอย่างดีเลย 向かっている事態は一刻を争うの了解 เอา し ละ た ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง 港にはエイジのガキ ที่พอร์ตของเรามีเด็กการิเตอร์ด้วย そいつ ฉัน ら อยากให้ 必ず助けると คุณ 約 ไป 束 ช่วย す เขา る通信 ได้เลย 援助検討を祈る ก็ถ้าไปสู้การิเตอร์เอ๊ะอารากามิที่ขวางทางนะแต่พวกนี้จะไปช่วยคนที่พอร์ตได้ 行こう อิซุกุโซ ひっくり返すぞ ทุกอย่างมันจะ 全てを เปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนี้
what エッジはやつがすげえんだけどな อะไรเนี่ย มีสว่าน お前 ไอ้ ら ตัวใดมี 俺たちと港の仲間たち เราต้องมีชีวิตรอด 全員で新しい明日を生きる และ ん สร้าง だ อนาคตร่วมกันเอาละครับโอ้โหปล่อยสองคนนี้สู้ก็ได้มั้งกระสุนไม่โคตรง่อยเลยว่ะไอ้เหี้ยเหมือนยิงอะไรไม่รู้คอนโทรลเมาส์ยากมากเลยอ่ะอาจจะต้องให้จอยเล่นนะ つけようぜ ขอปรับเมาส์อีกรอบเลยแป๊บนึงนะเอาเวลามิชชั่นนี่แหละสโลว์แล้วกันนะช้าก็ช้ามากอ่ะแล้วก็แบบสแตนดาร์ดก็แบบเร็วเกินอ่ะไปไม่ได้ต้องไปดักเบิร์สหมดอีกแมปใหญ่ไงเอนเกจหมดเบิร์สหมดเอ้ยกดทำไมวะไอ้เหี้ยนี่ไงมาฮิวเลือดได้ตรงนี้ใช่นี่มันเพิ่มเลือดจริงด้วยทั้งคนทั้งอากามิเลยเหรอสู้แบบเท่เปลี่ยนกระสุนหน่อยปืนมันกลางมากเลยอีกแล้วฟันหัวแบะฟันหัวแตกเบิร์ดไม่ติดแล้วหัวแตกแล้วอั้งเย้โหเว้งตายยากจังวะเรื่องว่ะตีแขนแรงกว่าหัวนี่ไงไอ้รถโอ้โหยังหรูยานไปโชว์ว้าวเซนซิบัตเกอร์取り残されていた方々は全員保護しましたリカルドさんの情報通りでしたね牢獄のような部屋にエイジが閉じ込められ放置されていたようですนั่นนี่ว่ะまだ幼い子กัปもตันたくさんอะไรนะひどいわね
กัปตันซูบากิ こうも人間は醜くなれるものなのかしら。 ตุ้มตุ้ม それから彼らに合流ポイントを送っておきま คี し ย์บอร์ た ดเน่ามากเลยนะมึงเนี่ย そこで落ち合う予定になっていますでもよかったんですか報酬の交渉は後でいくらでもなんて言っちゃってそうね。命を金に換えるような子たちじゃないことを信じるわ。それ解決策じゃありませんよ分かってるわ。180度回答。この領域を離脱して早く。回覧が来るわよ。 คือไปช่วยคนที่พอร์ตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วนกลับมาช่วยไอ้พวกนี้ใหม่เอาเรื่อง Turning Point จุดเปลี่ยน แป๊กป๊อกแป๊ก はじめまして ยิน 皆 ดีต้อน さ รับทุกคน ん。ようこそ我がキャラ ยินดีต้ バ อน ン รับสู่คาราวาน 海域踏破船クリサンセマムへ。この船のオーナーイルダ・エンリケスよ。間に合って本当によかった。ユーゴ・ペニーウォートだ。事態が事態とはいえ、あの状況下での荒神討伐はかなりの難易度だったはず。強いのね、あなたたちは。その事態ってのを説明はしてくれないのか。まあ待ちなさい。あなたたちのおかげで我々の仕事ができた。その礼くらいはさせてもらえないかしら。仲間を救ってくれた。それで十分だ。 คุณช่วยชีวิตเพื่อนของเรา นั่นก็เพียงพอมากแล้ว けれどこれはあくまで เอาไว้ดีสุด 一時的な措置。それは分かっ นี่ て เป็ く น れる แค่ わよね。 ชั่วคราวเท่านั้นแหละ 英治の移動 ยังไงก็ตาม は港のเข 権 ต 利者 ที่およびグレープニルを通さずには ยังไง で ก็ き ต้ な อง い。 อยู่กับพอร์ต あ ของ な มัน た นั่นแห な ละ らご存知でしょう。ユーゴ君。 รู้เรื่องนั้นอยู่ใช่ไหมคุณ そういう ก็ こ ต้อ と งกลับ か ไปที่เดิมนี้อ่ะ 気にするな。生きてさえいればそれでいい。あとそれから俺のことはユーゴでいい。オーナー海域に飲まれた港の状況確認が終わりました今のところ港の運営者にあたる方々の所在は不明のようですねとんずらしたんだろ。遠くで逃げる船が見えた。確かに何隻か渡航登録がされないまま出港した船があるようですね愚かなことを。行くあてもないまま回覧に巻き込まれていたとしたら。ガ ไอ้พว キ กนั้ ど นหนี もを ไปแล้ว 置いて นี่ 逃 แล้ว げ ก็ や ปล่อย が ไอ้ ったバチだ บา よ ริเตอร์ไว้ตรงนั้นแหละ やめとけ。んだよ。あいつらにはお前もムカついてんだろ。それで เรือ も เครื่องบินหนีไปเรียบร้อย 喜ぶ気にはならない。オーナー再び海域の濃度指数が上昇していますこれ以上とどまるのは危険かと代表者はあなたね、ユーゴ。海域航行法に基づきあなたたちを保護、我々の港まで移送します。分かった。道中何かあれば手伝おう。 มาให้ทำงานพอร์ตนี่ก่อน だが แผนได้ ギブアンドテイクだ。ただ働きはしない。 เราไม่ได้ต้องการงานทุกวัน たくましいのね。いいわ วันละเนอร์ 梅雨払いをお願いすることになると思う。いいだろう。他のエイジとは一味も二味も違うと約束する。 ก็กลัวโดน キ ใช้ ャ งาน ラ ในท่า バ น ン เนาะ の航路か。 ก็เลยตกลงกันนิดนึงว่า 比較的 คงจะ 濃 ไม่ 度の ทำงาน 低い หนัก 地 ทุ 点 ก を วัน 起点とし点と点を結ぶようにつないだ道のりだ。詳しいのね。データベースの詰め込み教育の賜物かな。この辺りには古いなりにすっかりビーコンの反応がなくなってしまって。あの回覧のせいで大じゃんってわけだ。 โดนทำลายจากแอสตอร์ にしてもこの船
でそう人を雇うことなんてできないのよ。なるほど。それで俺たち。ええ、もちろん報酬は用意する。へえ、子供のダチンじゃ納得しないぞ。 ยังไงก็ได้ค่าจ้างแต่ว่าคุณจะไม่หักของเราไปเยอะหรือเปล่า 失われた航路を再建すれ แล้ว ば ก็ その一部をあなたたちにも分配する。命張って戦うのは俺らだ。 งั้น そう ไหนๆก็ の ตาม 報 เรา 酬はもらう。 เอาชีวิตของเราไปเสี่ยง 俺らが7割だ。 เราขอ 70% แล้วกัน 3割ね。 เอาส่วน10%ที่เหลือให้ฉันเหรอ 報奨金はこの船のクルーゼ มันไม่แฟร์เท่าไหร่ な、 นะ どうする？ เราคิดว่าไงล่ะ 50-50 อ่ะ50-50แล้วกันก็น่าจะแฟร์อยู่ そうだ นะ な。 50% 5割。 ไม่ต่ำกว่านี้นะ これ以上はどでかい積み荷を背負ってることは知ってるよ。それなりに見入りがあるんじゃないのか。 อันนี้อยู่แล้วเฮด้า 分かったわ。 โอเค ロイヤリขึ้นแล้วกัน 船内での行動を許可するわ。あの牢獄に比べたら楽園み。改めてよろしく、英治の諸君。 เล่นทำงานเถอะโอ้ขึ้นเรือแล้ว install skill มาโชว์อ่ะนี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหมที่เราหนีออกจากพอร์ตตรงนั้นได้เนี่ยโอ้แอสตอมทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเนี่ยแต่จากอย่างไรก็ตามฮิวด้าเราคิดว่าเราเชื่อใจเธอได้นะทำไมอ่ะเดี๋ยวฮิวด้ามองพวกเราจากในตาและดูเหมือนว่าเธอปฏิบัติกับเราแบบทั่วไปไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนในคุกนะที่ให้เราที่แบบสไตล์เดียวกับภาคหนึ่งอุ้ยว้าวสาวน้อยเฮ้ยนี่เป็นกอริเตอร์ธรรมดามีบอกแขนข้างเดียวว้าวน่ารักมากเลยมาสโตห้องพยาบาลดูด้วย